วันนี้จะเจอช่อนใหญ่หรือไม่ติดตามตอนต่อไปอยู่ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับไม่โดนครับนึกว่าเรียบร้อยกัดแรงจังหลุดโอ้ยวัดเร็วโคตรเสียดายลองดูใหม่นี่ไง